หลวงตาข้าฝันถึงม้านินมังกรทุกคืน มันอยู่ที่ใดหรือขอรับ ดวงชะตาของเจ้าเกี่ยวพันกับมัน จงออกเดินทางไปเถิด แต่ระวังภัยรอบตัว นั่นไงจะต้องเป็นม้านินมังกรแน่ ถ้าเจ้าจะเป็นนายของข้าเจ้าต้องพิสูจน์ตนเองก่อน มาเลยจะได้รู้กัน โอ้ยโย ท่านเก่งจริงๆ ข้ายอมแพ้ท่านแล้ว ไปกันเถอะ ตามหาบิดาข้า